ลิลลี่ได้หมดท่าสดชื่นโพสต์ตัดพอเจนนี่รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักร้องแดนใต้ลิลลี่ได้หมดท่าสดชื่นหรือลิลลี่นาวีนาเชื้อแหลมที่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นได้เอามาโพสต์ข้อความตัดพอผ่าน Facebook ระบุว่าหมดไฟในการทำเพลงซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากรวมถึงเมเกดก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า แม่อยู่ข้างน้องเสมอนะรักที่สุดด้านพี่สาวสุดที่รักอย่างเจนนี่รัชโนโกรหรือเจนนี่ได้หมดทัศชื่นก็ได้เข้าามคอมเมนต์ในโพสต์ของน้องสาวว่าอย่าปล่อยให้เรื่องอื่นมามีผลต่อความสามารถของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ